ก็ CPAC 3D Printing Solution นะครับจะเป็นนวัตกรรมในการก่อสร้างรูปแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีนะครับพิมพ์โครงสร้างแล้วก็ผนังอาคารนะครับโดยการใช้ตัวเครื่องพิมพ์ 3 มิติโดยทั้งทางด้านวัสดุแล้วก็กระบวนการในการพิมพ์เนี่ยจะเป็นเอกสิทธิ์ของทาง CPAC เราที่พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ 3D Printing Solution เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยตอบโจทย์เพิ่มอิสระในการออกแบบอาคารต่างๆนะครับที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีรูปทรงที่มีความเป็นฟรีฟอร์มอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังสามารถช่วยออกแบบตัวอาคารนะครับที่เราต้องการเล่นลวดลายของตัวผนังหรือว่าให้มี texture ของตัวผนังได้ด้วยนะครับอย่างที่2นะครับก็คือ 3D Printing Solution ตัวนี้การก่อสร้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสามารถนำมาใช้งานพวกงานตกแต่งอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเคยทำมานะครับก็จะมีพวกงานเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นพวกโต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะครับห้องประชุมต่างๆอันนี้ก็สามารถทำได้หรืออาจจะเป็นพวกงานสเกลเจอร์นะครับสำหรับการตกแต่งงานตกแต่งแลนด์สเคปเช่นพวกกระถางต้นไม้อ่างน้ำพุหรือว่าจะเป็นพวกเขื่อบกันดินพวกนี้ก็เคยทำมานะครับนอกจากนี้ตัว 3D Printing เนี่ยยังสามารถพิมพ์เรียกว่าวัสดุลงเกาะตัวอ่อนปะการังนะครับก็จะเข้ามาช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางชายฝั่งของประเทศไทยเราด้วยนะครับเยอะซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆพื้นผิวออกมาเนี่ยลักษณะจะเป็น texture ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการพื้นที่นะครับสำหรับ On-site 3D Printing นะครับลักษณะก็คือเราจะเตรียมหน้างานก่อสร้างให้พร้อมเลยนะครับจากนั้นตัว 3D Printer จะถูกส่งมาแล้วก็ติดตั้งที่หน้างานเพื่อที่จะพิมพ์ตัวผนังอาคารนะครับที่หน้างานก่อสร้างเลยส่วนออฟไซต์เนี่ยก็คือลักษณะอย่างที่เราเห็นตัวนี้จะเป็นการพิมพ์ชิ้นงานจากในโรงงานจากนั้นตัวชิ้นงานตัวนี้จะถูกส่งมาติดตั้งที่หน้างานอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอีกเคสงานหนึ่งนะครับที่เราใช้ CPAC 3D Printing Solution อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟถูกนำไปใช้ใน2ส่วนนะครับสำหรับเชฟของต้นไม้ทรงสูงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวผนังรอบๆของอาคารนะครับที่เป็นตัวผนังโค้งอันนี้ก็เราก็ใช้ตัว 3D Printing ในการพิมพ์ตัวผนังนี้ด้วยนะครับสำหรับการก่อสร้างปกตินะครับเชฟที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยจะทำได้ยากนะครับหรือว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับการทำแบบหล่อแต่ตัว 3D Printing เนี่ยเราแค่มีตัว Digital File บวกกับตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยก็สามารถขึ้นรูปที่เป็นเชฟลักษณะแบบนี้ได้เลย